สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะค่ำคืนวันศุกร์นี้นะคะถ้าใครไม่ได้ไปไหนก็เชิญมาฟังไลฟ์เรานะคะเพราะวันนี้ We Study Inter มีไลฟ์กับมหาวิทยาลัยที่อเมริกานะคะซึ่งแน่นอนเป็นมหาวิทยาลัยที่น้องๆหลายๆคนเนี่ยมีความสนใจอยู่แล้วเพราะอะไรเดี๋ยวมาฟังกันนะคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะจากซานดิเอโกเลยที่จะมาพูดถึงข้อมูลมหาวิทยาลัยนะคะให้น้องๆได้ฟังซึ่งมหาลัยนี้เองเนี่ยชื่อว่า National University นะคะมหาวิทยาลัยนี้ตั้งอยู่ที่เมืองซานดิเอโกแล้วก็ลอสแองเจลิสนะคะมี2แคมปัสด้วยกันพี่ปรางจะบอกนิดนึงว่าวันนี้เราเป็น EP ที่18แล้วนะคะก็ใครที่เริ่มเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะมาแนะนำข้อมูลเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยที่อเมริกากันนะคะเพื่อให้น้องๆเนี่ยได้เอาเป็นข้อมูลไปตัดสินใจเนาะว่าโอเคแพลนในอนาคตอยากจะเรียนที่ไหนอยากจะไปเมืองไหนนะคะถ้าใครดูอยู่แล้วสนใจที่จะไปเรียนต่อที่ประเทศอเมริกาห้ามพลาดไลฟ์นี้เด็ดขาดโอเควันนี้นะคะเรามาคุยกับมหาวิทยาลัย National University ถามว่าทำไมน้องๆหลายๆคนเนี่ยถึงเลือกไปมหาวิทยาลัยนี้จะบอกก่อนเลยว่ามหาวิทยาลัยนี้นะคะเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนที่เป็นองค์กรไม่แสวงหากำไรที่ใหญ่ที่สุดในซานดิเอโกพอไม่เป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรเนี่ยเลยทำให้คนนะคะเขาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะคอสอะค่อนข้างถูกใช่ไหมแล้วก็ค่าเรียนเนี่ยแน่นอนว่าค่าเรียนก็คือค่าคอร์สเนี่ยถูกแล้วก็มันช่วยในส่วนของการที่เราแบบว่าจะทำเรื่องการจ่ายเงินอะไรอย่างเงี้ยสำหรับน้องๆคนไหนที่บัดเจ็ตน้อยหน่อยนะคะก็แน่นอนเลยเป็นมหาวิทยาลัยที่น่าสนใจมากๆนะคะที่ใครที่มีบัดเจ็ตอาจจะไม่ได้เยอะมากนะแล้วก็อยากเรียนมหาวิทยาลัยที่ดีเช่นกพ.รับรองนะคะ National University เป็นมหาวิทยาลัยที่มีกพ.รับรองนะคะรับรองว่าไปแล้วไม่ผิดหวัง2เลยก็คือว่ามหาวิทยาลัยเองอะค่ะมีเป็นอะไรที่แบบว่ามีหลากหลายสาขามากเขามีตั้งแต่ปตรีปโทปเอกนะคะแล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยที่เมนเขาเลยเนี่ยคือเป็นมหาวิทยาลัยสำหรับคนทำงานนะคะสำหรับคนทำงานหมายถึงอะไรน้องๆหลายๆคนที่ไปเรียนที่อเมริกาเรียนมหาวิทยาลัยที่อเมริกาเนี่ยบางคนไปถึงแล้วเนี่ยแทบจะไม่เจอคนอเมริกันในคลาสเลยใช่ไหมแต่ National University นะคะเขาเป็นมหาวิทยาลัยที่เปิดโอกาสให้คนอเมริกาเนี่ยที่เขาทำงานแล้วก็สามารถเข้าไปเรียนได้เนี่ยเรียนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย80%เลยของคลาสในมหาวิทยาลัยแห่งนี้เป็นชาวอเมริกันนะคะน้องๆจะได้รู้จักเพื่อนๆที่เป็นอเมริกันแล้วก็เป็นในกลุ่มของวัยทำงานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้แลกเปลี่ยนได้ประสบการณ์และได้พูดคุยเนี่ยเยอะมากๆนะข้อนี้สำคัญนะคะใครอยากไปมหาวิทยาลัยอเมริกันจริงๆNational University น้องได้เจอคนอเมริกันแน่นอนนะคะได้เพื่อนอเมริกันแน่นอนข้อที่3เลยโปรแกรมเขาจะบอกก่อนว่าโปรแกรมเขาอะค่ะจะไม่เหมือนมหาวิทยาลัยไหนเลยเพราะว่าเป็นโปรแกรม1เทอมต่อ1เดือนนะคะเทอมหนึ่งมีแค่1เดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะเริ่มเรียนได้ทุกเดือนนะคะอย่าง MBA อย่างเงี้ยน้องสามารถเข้าจอยได้ทุกเดือนเลย Intake เปิดเทอมคือมีทุกเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่เพอร์เฟกต์มากแล้วน้องจะโฟกัสจริงๆนะคะโปรแกรมนี้น่าสนใจต่อมาใครที่บางคนที่อยากเรียน MBA หรือว่าอยากเรียนมาสเตอร์ทางด้านต่างๆแต่ว่า GPA อาจจะไม่ถึงใช่ไหมมหาวิทยาลัยอเมริกาส่วนใหญ่คือ GPA คือ 3.0 อันนี้พูดตรงๆเพราะว่าเขาต้องไป evaluate ใช่ไหมคะที่นี่น้องๆใครที่อาจจะไม่ค่อยตั้งใจเรียนเท่าไหร่ตอนปตรีทำกิจกรรมเยอะอย่างเงี้ย2.5 สามารถเข้าได้นะคะ2.5 สามารถเข้าได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยน้องคนไหนที่ไม่อยากสอบ IELTS หรือ TOEFL หรือว่าไม่ได้สอบเลยพี่ผมหรือหนูมีความตั้งใจที่จะไปเรียนภาษาก่อนแล้วก็เข้ามหาวิทยาลัยนี้นะคะตอบโจทย์มากเพราะว่าเขามีโปรแกรม EAP นะคะที่น้องๆสามารถไปเทสที่มหาวิทยาลัยแล้วก็เข้าไปเรียนภาษาก่อนนะภาษาก่อนแล้วก็เข้าไปเรียนมหาวิทยาลัยได้เลยนะคะโดยไม่ต้องสอบแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยถือว่าฮอตฮิตมากๆสำหรับน้องๆหลายๆคนที่ไม่อยากสอบ IELTS TOEFL นะคะสามารถเข้าไปเรียนได้เลยแล้วก็น้องได้เอกสารตอบรับจากมหาวิทยาลัยเลยนะคะเพื่อที่จะเข้าไปเรียนสุดท้ายจะบอกเลยว่าฮอตฮิตของอเมริกาแน่นอนก็คือ OPT แล้วก็ STEM ใช่ไหมคะ OPT อย่างที่ทุกคนรู้เรียนจบที่อเมริกาสามารถทำงานได้1ปีหลังจากเรียนจบนะคะหรือในระหว่างเรียนสามารถทำขอ CPT ได้ก็คือว่าทำงานได้ระหว่างเรียนนะคะ20 ชั่วโมงต่อวีคแต่ว่าบางโปรแกรมเดี๋ยวก่อนบางโปรแกรมที่เป็นโปรแกรมด้าน STEM
เดี๋ยวทางพี่เขาจะพูดนะว่ามันเป็นยังไงด้าน STEM น้องๆสามารถทำงานได้ถึง3ปีเมื่อเรียนจบนะคะ3ปีเมื่อเรียนจบเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าสนใจมากๆนะคะแล้ววันนี้เราก็ได้รับเกียรติเลยนะคะจากNational University นะคะที่ซานดิเอโกนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่นะอยู่ที่ประจำอยู่ที่นั่นเลยคุณแซนนะคะประจำอยู่ที่นั่นเลยเดี๋ยววันนี้เราจะเชิญพี่เขามาพูดเนาะว่าเขาจะพูดถึงมหาวิทยาลัยเป็นยังไงบ้างแล้วพี่จะแปลให้น้องๆฟังนะคะหลังจากสไลด์นะคะโอเค so please welcome Mr. Sam from National University yay Hi, everybody. Thank you for joining us. I know it's kind of late, so we really appreciate your time. And my name is Sam. I have worked for the Office of International Affairs at National University for about 8 years. And during my time at National University, I have helped many students around the globe get admitted to the university, see them, finish their degree, graduation, and many of those students that I come across are actually Thai students. So, very happy to be here today. That's great. Thank you again for joining us. And can you please tell us about National University? So we are founded in 1971, and we're a private nonprofit university, and then we're actually one of the largest private nonprofit universities in the state of California. We currently have about 17,000 students, and international students, the number fluctuate between 300 to 400 students. And those students are coming from over 40 countries, including Germany, China, India, Japan, Thailand, Vietnam, and many other countries. We currently have about over 30 programs available for international students to take on site, and we have over 75 online degrees. And we have one tuition rate for every single student. So there's no additional charge for international students. And I will cover more about those in detail in my PowerPoint. โอเคก็พี่แซมเขาก็แนะนำนะคะว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้นะขอแก้ข่าวนิดนึงเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนที่เป็น non-profit ก็คือไม่แสวงหากำไรนะคะที่ใหญ่ที่สุดในแคลิฟอร์เนียเลยเป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุดในแคลิฟอร์เนียเลยและแน่นอนนะคะนักเรียนเขาเยอะมากๆคือแบบว่าโอ้นักเรียนต่างชาติเนี่ยถือว่าเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆนะคะถ้าเทียบกับนักเรียนอเมริกันเพราะฉะนั้นเนี่ย71,000ใช่ไหม71,000แต่นักเรียนต่างชาติแค่300ถึง400คนนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยที่เป็นอเมริกันจริงๆแน่นอนโอเค go next Okay, should I go on with the slide? Yeah. Okay, so like what I mentioned earlier, we're one of the largest private nonprofit university in the state of California. And then we have both campuses in San Diego and Los Angeles. But for the current situation, we are temporarily only issue I-20s for San Diego campuses. So just keep that in mind when you apply to National University. And so this is like a brief overview of why some of you may want to consider coming and study at National University. We have a very unique one course per month learning format, and it helps you really focus on each individual subject versus having to balance your time between multiple subjects. And we are around 40% cheaper than all the other private universities in the country. And we have over 75 online degrees, and our application process is very streamlined from the moment you apply to the moment you get I-20, assuming you have all the documentation ready. It would only take you around 2 to 4 weeks for us to issue you I-20. So it's very fast. And then we keep all of our services very personalized because every student's situation is different. So we try our best to come up with the best academic plan for our students, as well as all the support services for our student. Yeah, that's great. ก็อย่างที่บอกนะคะว่าจุดแข็งเลยว่าทำไมน้องๆต่างชาติเนี่ยถึงเลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะเขาเป็นเขาเรียกอะไรวันคอร์สเนี่ยเท่ากับ1 เดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคอร์สนึงเนี่ยมันเป็นอีกเทอมนึงเนี่ยคือ1 เดือนใช่ไหมน้องๆสามารถจอยคลาสได้ตลอด
นะคะทุกเดือนนะคะอันนี้คือ Master Degree และแน่นอนเลยตอนนี้นะคะแคมปัสที่เขาบอกนิดนึงว่าเนื่องจากเขามี2แคมปัส LA แล้วก็ San Diego ใช่ไหมแต่ณตอนนี้นักศึกษาต่างชาติที่ต้องออก I-20 ได้อะค่ะคือแคมปัสที่ San Diego นะคะอันนี้ก็คือว่าใครที่มานักเรียนต่างชาติที่มาอเมริกาเนอะมาเรียนที่ National University ก็คือต้องเรียนที่ San Diego นะคะแล้วเขาก็มีออนไลน์คลาสเนี่ยจริงๆแล้วมหาวิทยาลัยนี้ดังด้านออนไลน์คลาสมากนะคะเพราะเขามีนักเรียนอเมริกันอยู่ทั่วโลกทั่วประเทศอเมริกาเลยนะคะที่สามารถเทคออนไลน์คลาสได้และอย่างหนึ่งเลยคือว่าที่เขาบอกว่าแอปพลิเคชันถ้าน้องๆพร้อมเนี่ยเอกสารพร้อมใช่ไหมคะเดี๋ยวพี่เขาจะบอกว่ามีอะไรบ้างน้องๆสามารถได้รับ I-20 ภายใน 2-4 วีคได้เลยนะคะที่เมืองไทยเพื่อที่จะขอวีซ่าเนาะก็ถือว่าโหดีมากๆแล้วก็ระบบการเก็บข้อมูลเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะคะเพราะแต่ละคนแบ็กกราวด์ไม่เหมือนกันใช่ไหมเวลาที่พี่ปังสมัครให้กับน้องๆนะคะเขาจะมีเป็นเหมือนแต่ละคนเนาะโปรไฟล์แต่ละคนนะคะในระบบพี่ต้องกรอกเอกสารเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยคือเข้าไปในระบบทั้งหมดเลยแล้วน้องๆก็มาฟิลทีหลังนะว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็จะเป็นส่วนตัวมากๆนะคะล็อกอินใครล็อกอินมันคือดีมากๆเลยค่ะ yes Okay. All right. So just briefly talk about a little bit the accreditations. So accreditations basically serves as a guarantee of institution's education quality. And I just want to bring everybody's attention to the number one accreditation, which is WESC. So give you to put things into perspective, we are in the same accreditation body as UCLA, UC San Diego, and as well as all the California state universities. So what that means is that our education quality is on par with UCLA, UC Berkeley, and all of our courses are potentially transferable to those institutions as well. So that accreditation alone should serve as assurance of our education quality. Yeah. Okay. พี่แซมเขามาพูดถึงว่า accredit นะคะนั่นหมายถึงว่าองค์กรที่รับรองเรื่องมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะแน่ๆเลยน้องๆต้องคอนเซิร์นอย่างแรกเวลามาเรียนต่างประเทศนะคะว่ามหาวิทยาลัยนั้นกพ.รับรองหรือเปล่ากพ.ของไทยนะซึ่งแน่นอนของเขารับรองนะคะแล้วก็มีศิษย์เก่าหลายๆคนนะคะที่เป็นรัฐมนตรีของประเทศของทางประเทศเราเนี่ยจบที่นี่ด้วยเหมือนกันแล้วก็วิทยาฐานะทุกอย่างนะคะมาตรฐานทุกอย่างเทียบเท่ากับ UCLA นะคะที่น้องๆรู้จักหรือ UCSD นะคะซึ่งแน่นอนเลยว่าใครที่เรียนที่มหาวิทยาลัยนี้สามารถพอวิทยาฐานะมันเท่ากันสามารถ transfer เข้าไปเรียนมหาวิทยาลัย UCLA UCSD ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรฐานเนี่ยมันเท่ากันเลยถึงสามารถ transfer ได้ค่ะ Okay next Okay. So here are some of the most popular international degree programs that we have, and then we see a lot of our Thai students specifically, are drawn towards those programs. So we have both bachelor and masters of business administration, so BBA and MBA, master of accountancy, human resource management, organizational leadership. So a lot of different choices in the business area for students to choose from. And with the current healthcare situation, we see more and more students applying to our healthcare administration as well as public health program as well. And if you're more technology oriented, we have a very good computer science program with BSCS and ABET accreditation, which is recognized nationwide. We also have a very strong cybersecurity program. Our cybersecurity program was one of the first ones to be recognized by NSA. And we also have data analytics program that has slowly been transitioned into a data science program. So it's more science focused more than analytics. And also we have an engineering management program. ว้าวโอเคพี่เขาพูดถึงว่าโปรแกรมไหนสำหรับที่น้องๆต่างชาติเนี่ยนิยมนะคะแน่นอนเลยว่า MBA นะมาอันดับต้นๆเพราะมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะเขาไม่ได้requireเรื่องประสบการณ์ทำงานด้วยน้องๆสามารถสมัครตรงได้เลยไม่ต้องเรียน pathway อะไรทั้งสิ้นนะคะเข้าได้เลยนะคะแค่เกรดถึงแล้วก็มีผลภาษาเนาะถ้าไม่มีผลภาษาก็อย่างที่บอกก็คือสามารถเข้าโปรแกรม EAP ได้แล้วก็เป็นคณะอื่นๆเนี่ยถ้าเกิดด้านน้องๆหลายๆคนตอนนี้กำลังมาอะไร
ในส่วนของ healthcare นะคะอันนี้ก็สามารถเรียนได้เพราะว่าน่าสนใจมากๆนะใครที่มองหาโอกาสในการทำงานที่ต่างประเทศนะคะ healthcare ตัวนี้เนี่ยถือว่าน่าเรียนมากๆเนาะแล้วก็ต่อมาทางด้านน้องๆคนไหนที่สนใจด้านคอมพิวเตอร์นะคะมีหลากหลายมากเลยซึ่งแน่นอนคณะพวกนี้ที่พี่เขาจอโชว์อยู่ในจอน้องๆสามารถได้เต็มนะคะซึ่งสามารถทำงานได้หลังจากเรียนจบ3 ปีด้วยกันนะคะก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่น่าสนใจนะคะเด็กๆคนไหนที่อยากจะไปเรียนต่อโทอเมริกานะคะถือว่าคณะพวกนี้ยอดฮิตเลยค่ะโอเค yes Okay. So here is just some brief overview of the admissions requirements. It's very straightforward. You basically yeah need to meet the minimum GPA requirement and have an English language proficiency requirement. That's it. So if you are a high school student applying for undergraduate degree, we wanted to see you at least have a 2.0 GPA, and we do not ask for SAT score. If you are university students trying to apply for a master's degree, we wanted to see you at least have 2.5 out of 4 GPA and no GRE or GMAT required. That's great okay admission requirement ของเขานะคะก็คือเงื่อนไขในการเข้าเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่เรียนปตรีนะคะเขาไม่ต้องการผล SAT นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นเลยแค่มีเกรดเฉลี่ยนะคะขั้นต่ำคือ 2.0 แล้วก็มีผลภาษานะคะซึ่งผลภาษาเนี้ยน้องๆสามารถไปเรียนภาษาก่อนได้แล้วก็เข้าได้แต่ส่วนของนักเรียนที่เรียนจบแล้วนะคะคือ graduate requirement เนี่ยก็คือเรียนจบปตรีที่เมืองไทยแล้วอยากไปเรียนที่นู่นนะคะก็เกรดเฉลี่ย 2.5 แล้วก็ผลภาษาอังกฤษนะคะและแน่นอนเลย GRE GMAT ไม่ต้องนะคะอันนี้คือแบบว่าเยี่ยมมากๆเพราะว่าน้องๆหลายคนอาจจะไม่สะดวกสอบตรงนี้เนาะโอเค Okay, so coming back to the English proficiency, now you have the option of finishing our own language program if you don't want to take IELTS or TOEFL. But if you decide to take TOEFL, it's 70 for undergraduate students, 79 for graduate students. IELTS is 5.5 for undergraduate students and 6.0 for graduate students. And if you are doing Duolingo, which is kind of like the new popular exam now, it's 95 for undergraduate student and 100 for graduate student. And apart from the GPA, the English proficiency requirement, we also wanted to see a proof of financial support of 33,500 US dollars. And the application fee is waived, so it is free to apply. โอเคพี่เขาเพิ่มเติมในส่วนของภาษานิดนึงนะคะก็อย่างที่ปังบอกใครที่ผลภาษานะส่วนใหญ่แล้วคือปตรีเนี่ยคือ IELTS 5.5 เพราะนักเรียนไทยนิยมสอบ IELTS มากกว่า TOEFL เนาะ 5.5 ถ้าเป็นปโทก็คืออยู่ที่ 6.0 นะคะทีนี้เนี่ยณตอนนี้เนื่องจากเขาเรียกอะไรสนามสอบยังไม่เปิดใช่ไหมมันจะมีโปรแกรมหนึ่งที่น้องๆหลายๆคนนะคะฮิตมากก็คือ Duolingo นะคะใครที่อยากจะเรียนต่อต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอังกฤษอเมริกาแคนาดาทุกประเทศทั่วโลกนะคะสามารถสอบ Duolingo ได้ซึ่งสอบที่บ้านนะคะสอบที่บ้านแป๊บเดียวชั่วโมงกว่าก็เสร็จแล้วนะคะค่าสอบก็ถูกเนาะหลักไม่ถึง100 เหรียญหลัก50 เหรียญหรือเท่าไหร่เนี่ยไปเช็คอีกทีนึงนะคะก็สามารถสอบแล้วก็ใช้เข้ามหาวิทยาลัยได้เลยนะคะ Duolingo และตอนนี้นะคะถ้าเกิดน้องๆคนไหนสนใจสิ่งที่ต้องเตรียมแล้วก็คอนเซิร์นพิเศษก็คือfinancial support นะคะนั่นคือแบงก์การันตีสามารถไปขอกับทางแบงก์ได้นะคะใครที่มีสปอนเซอร์เนาะก็คือขอแบงก์การันตีมายอดที่ต้องโชว์ในบัญชีคือ 33,500 นะคะก็ประมาณล้านนิดล้านนิดนะคะก็สามารถสมัครเข้าได้แล้วตอนนี้นะคะเขาเวฟค่าแอปพลิเคชันฟรีด้วยนะไม่ต้องเสียนี่ประหยัดเลยไม่ต้องเสียอะไรเลยนะคะก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆใครที่อยากจะยื่นเข้ามาได้เลยค่ะโอเค Okay. So just quickly on the tuition rate. So for undergraduate students, 1 year is about $13,000. For graduate students is just a little bit less than $16,000. And you have 2 scholarships that you can apply to. And together it would give you up to $6,000. Now, just to put things into perspective, if you decide to finish a general MBA program, it would cost you right around $23,000 to $24,000 total for the entire program. Then if you think about it, well, $6,000 scholarship might not seem like a lot, but if you get $6,000 and the total tuition for MBA program is only $24,000,
that's a very considerable amount of scholarship that we're giving out. Yes, that's great. อย่างที่บอกเลยน้องๆหลายๆคนที่จะเข้าเนี่ยแน่นอนว่าคอนเซิร์นเรื่องราคาค่าเรียนใช่ไหมเหมือนที่ฟังเกริ่นไปตั้งแต่ต้นแล้วว่ามหาวิทยาลัยนี้นะคะเป็นมหาวิทยาลัยที่ไม่แสวงหากำไรเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าเรียนเขาไม่ได้แพงอยู่แล้วนะถ้าเป็นเด็ก graduate ก็คือเด็กปโทนะคะอยู่ที่จริงๆราคาแบบเต็มๆเลยนะก็ประมาณ 900,000 ปลายๆนะคะแต่ว่าน้องๆสามารถ apply ตัว scholarship ได้ซึ่ง scholarship เนี่ยสูงถึง 6,000 เหรียญเหมือนจะไม่สูงนะแต่ 6,000 เหรียญพอมาดักค่าเรียนแล้วอะค่ะเท่ากับน้องๆอะจ่ายแค่ประมาณ20,000ประมาณ 25,000 อะไรอย่างเงี้ย 27,000 ประมาณเนี้ยคือจ่ายแค่เท่านี้มันอยู่ที่ว่าน้องๆได้ scholarship ตัวไหนด้วยนะคะบางทีอาจจะได้ทั้ง2ตัวเลยก็ได้สามารถกรอก scholarship form ไปได้เลยนะคะแล้วมหาวิทยาลัยเขาจะตีกลับออกมาว่าโอเคน้องได้ scholarship ไหมแล้วดีดักจากค่าเรียนไปเท่าไหร่นะคะซึ่งแน่นอนก็อย่างที่บอกก็คือแปลว่าค่าเรียนไม่ถึงล้านก็เรียนจบ MBA ได้หรือ Master Degree ได้นะคะคุ้มค่ามากๆเลยค่ะโอเค Okay. Just some of the student services and the resources we have. When you come to National University, there will be 1 day orientation, and we provide pre-arrival assistance. So if you need help with finding housing or airport pickups, we can help with that. We have a student concierge that you can call them anytime in the day. And we have monthly activities to zoo, to safari park, and to many different attractions. We also have a really good career services support, and then also we have a writing center, math center, and library services for our students. โอเคสำหรับเซอร์วิสหรือว่าเวลาที่น้องๆไปเรียนนะคะมหาวิทยาลัย provide อะไรให้บ้างนะอันนี้เราก็ต้องดูด้วยนะคะสำหรับมหาวิทยาลัยแห่งนี้แน่นอนเลยว่าเขาเนี่ยจัดไว้ให้กับเด็กต่างชาติเนี่ยคือค่อนข้างที่จะครอบคลุมทุกอย่างนะคือดูแลครอบคลุมทุกอย่างตั้งแต่วันที่ไปถึงเลยก็คือ orientation นะคะวันปฐมนิเทศนะคะคือทั้งวันเลยนะสำหรับเด็กนักเรียนต่างชาติแล้วก็ในส่วนของก่อนที่จะไปถึงเนี่ยในส่วนของที่พักairport pick up หรือว่าเกี่ยวกับอย่างอื่นนะคะที่น้องๆต้องจัดการก่อนที่จะมาอเมริกาเนี่ยค่ะทางมหาวิทยาลัยเองก็มีทีมงานที่ดูแลตรงนี้ด้วยนะคะและอย่างที่บอกก็คือว่าตัวมหาวิทยาลัยอะค่ะเขาเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ที่เซอร์วิสหรือว่าให้คำปรึกษากับน้องๆนะคะซึ่งแน่นอนมหาวิทยาลัยแห่งนี้มีเจ้าหน้าที่คนไทยด้วยนะคะมีเจ้าหน้าที่คนไทยด้วยนะคะซึ่งพี่เขาน่ารักมากๆน้องๆใครที่ไปถึงไปเรียนที่นี่ก็คือต้องรู้จักทุกคนนะคะพี่หญิงนั่นเองเนาะแล้วก็จะบอกเลยว่าตัว career support เนี่ยก็คือสำคัญหมายถึงว่าเวลาที่เราอยากจะสมัครงานไม่ว่าจะสมัคร CBT หรือ OPT เนี่ยเขาเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ที่คอยปรึกษาให้คำปรึกษาว่าน้องๆต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะโค้ชน้องๆทุกอย่างนะว่าต้องทำยังไงบ้างถึงจะได้งานได้ฝึกงานนะคะอย่างที่ตั้งใจแล้วก็พวกคลาสต่างๆนะคะหรือว่าศูนย์เนี่ย writing center หรือ math center หรือตัว library เนี่ยพี่ปางไปวิสิตมาหมดแล้วนะคะแน่นอนเลยว่าขอบอกเลยว่าของเขาได้มาตรฐานแล้วก็น้องๆได้ใช้จริงๆเพราะว่าเวลาทำการบ้านหรือว่าทำกิจกรรมเกี่ยวกับการเรียนทั้งหมดนะคะเขาไปใช้กันที่นี่นะคะหรือทำงานกรุ๊ปอะไรเงี้ยเขาไปใช้กันที่นี่ทั้งหมดเลยคุ้มค่ามากจริงๆโอเค yes Okay, so we do have potentially some on-campus job available for our international students, and once you complete your degree, you can apply OPT. Depends on your major. It can be 1 year or up to 3 years for STEM major. And students are also eligible to work off campus after they finish the first 9 months of class. Of course, you have to apply to be eligible. We have career counseling and career fairs. The fairs are normally like 3 times a year. We also help you with resume and cover letter, interview skills, negotiation. And the most important thing in our career services is probably the online job portal access for our students. So once you become our student, you will have a separate login for this online job portal. What this portal does, it shows you all the external and internal job postings for all the partners that we have around San Diego County. And we partner with hundreds of companies. That really provides our students with an advantage when they are looking for internship, part-time job outside the campus. โอเคในส่วนนี้นะคะโอกาสในการทำงานหรือว่าในการฝึกงานที่อเมริกานะคะอย่างที่พี่เขาบอกจริงๆแล้วทุกมหาวิทยาลัยมี provide
อย่างเงี้ยเกือบทั้งหมดเนาะก็อย่างที่บอกก็คือน้องๆสามารถทำงานได้ระหว่างเรียนนะคะแต่ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของมหาวิทยาลัยนะคะว่าต้อง apply ได้เมื่อไหร่นะคะเขาเรียกว่า CPT ก็คือทำงานได้20ชั่วโมงต่อวีคเนาะแล้วก็ที่2เลยเวลาจบมาแล้วเนี่ยน้องๆสามารถทำงานได้1ปีนั่นคือ OPT นะคะแต่น้องๆคนไหนที่เรียนทางด้าน STEM นะคะไม่ว่าจะเป็น Computer Science หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับแมทหน่อยอะไรเงี้ยก็คือจะทำงานได้3ปีหลังจากเรียนจบนะคะทีนี้เนี่ยของทาง National University เองเขามีทีมที่คอย support น้องๆอย่างที่พี่ปังบอกว่าในเรื่องของเรซูเม่ในเรื่องของการ interview ในเรื่องของทุกๆอย่างเนี่ยเขามีทีมคอย support อยู่แล้วแต่ไม่แปลกแต่ที่แปลกก็คือว่าทางมหาวิทยาลัยอะค่ะเขามีตัว online job portal เนี่ยนั่นหมายถึงว่าเป็นระบบที่น้องๆเนี่ยเด็ก NU ทั้งหมดเนี่ยสามารถล็อกอินเข้าไปนะคะแล้วเข้าไปดูได้ว่าพาร์ทเนอร์ของ NU ทั้งหมดเนี่ยที่มีเยอะมากนะคะในซานดิเอโกเนี่ยที่ไหนประกาศงานหางานหาคนทำงานบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเป็นสิทธิ์ของนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะที่สามารถเข้าไปดูได้ก่อนนะคือองค์กรเนี่ยจะเป็นคอนแทคกับทางมหาวิทยาลัยใช่ไหมสามารถเข้าไปดูได้ว่าตำแหน่งไหนเขาว่างบ้างเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็สมัครได้เลยนะคะโดยที่เราได้รับเครดิตดีด้วยเพราะว่าเรามาจากพาร์ทเนอร์เขาคือมหาวิทยาลัยค่ะโอเค yes great Okay, so here's just a list of the notable alumni who has graduated from National University and then went on and did great things. So some of the ones that I wanted to highlight is the Vice President and Chief Operating Officer of Delta Airlines. And we have the former owner of Philadelphia 76ers, NBA basketball team. And then we have notable politicians in Puerto Rico and then also in Taiwan. And on the local level, we have seen our Thai students do pretty well after they graduate. We have some students become a very, successful real estate agent. We also have students that went out and started their own business venture, and they have opened a restaurant here, and then partner with all kinds of other businesses. So the degree really provides our students the necessary knowledge to be successful. ก็อย่างที่พี่แซมเขาบอกเนอะว่าอลัมไนก็คือว่าศิษย์เก่านะคะจริงๆแล้วเนี่ยศิษย์เก่าเขาเนี่ยไปทำส่วนใหญ่นะก็คือมีทั้งอยู่ในองค์กรแล้วก็มีทั้งทำธุรกิจด้วยตัวเองนะคะแล้วก็เราพูดถึงนักเรียนไทยดีกว่านักเรียนไทยเนี่ยคือหลายคนที่เขาจบที่นี่ใช่ไหมคะจบที่นี่แล้วเนี่ยเขาสามารถไปทำงานที่ไทยแล้วก็ที่อเมริกาได้ทั้งเปิดในส่วนของเป็น real estate agent หรือว่าบางคนที่ทำงานที่อเมริกาก็คือเปิดธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารไทยหรือทำอื่นๆเนี่ยถือว่า successful มากบางคนกลับมาเมืองไทยก็คือเปิดธุรกิจตัวเองหรือว่าไปทำงานในบริษัทใหญ่ๆเนี่ยก็มีแต่จริงๆจะบอกว่าเมื่อย้อนกลับไปเมื่อนานมากๆแล้ว20ปีที่แล้วได้อะจะบอกว่ารัฐมนตรีหลายท่านนะคะที่เมืองไทยก็จบที่นี่นะคะ National University แล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ชื่อดังมากๆนะในเมืองไทยใครจบมาก็คือว่าเขาบริษัทต่างๆรู้จักแน่นอนค่ะ Okay, so that concludes my presentation. Oh, okay. Thank you for your time. Thank you very much. I think it's cover everything, but I have a couple questions that I would like to ask you. Of course. What is the current situation in San Diego due to COVID-19? Okay, so San Diego County has a population about 3.3 million people. And so far, at this very moment, the amount of people that are in hospital treated for COVID is around 400. So, while it's very unfortunate for anybody to get sick and then to have to go through this, but considering the amount of population that we have in San Diego County and the amount of people that are currently being treated for COVID, it's relatively low compared to many cities around the globe. So I understand it is a concern at this very special time, but also San Diego has been doing a very good job trying to control the pandemic, and everybody seems to be doing okay. คือพี่เขาก็พยายามอธิบายนะว่าซานดิเอโกจริงๆแล้วเมืองนี้นะคะพี่ปรางเคยไปอยู่ที่นั่นนะคะซึ่งเป็นเวลาหลายปีมากแล้วปัจจุบันก็มีน้องสาวอยู่ที่นั่นนะคะตัวเมืองเองเนี่ยคือเป็นเมืองที่ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่แต่ว่า
เขาค่อนข้างที่จะดูแลประชากรเขาค่อนข้างดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการแพร่กระจายหรืออะไรเงี้ยถ้าเทียบกับเมืองอื่นแล้วอ่ะหรือว่าเมืองอื่นๆทั่วโลกเลยนะไม่ใช่แค่อเมริกาถือว่าเมืองนี้ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะคะปลอดภัยในทุกๆด้านด้วยนะคะไม่ต้องพูดถึงแค่โควิด -19 เนาะน่าอยู่แล้วก็ปลอดภัยในส่วนของอาชญากรรมหรือว่าอะไรต่างๆนะคะเพราะว่าประชากรส่วนใหญ่คือเป็นประชากรที่จริงๆแล้วเมืองเป็นเมืองเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเมืองที่ทหารที่เป็น Old Navy อยู่ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ทำให้เมืองอ่ะประชากรเขาส่วนใหญ่เป็นประชากรที่มีคุณภาพนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนเลยว่าใครมาเรียนเมืองนี้ชอบทุกคนนะคะ okay. Yes. Okay, just Okay. one more thing, if I can add to the COVID-19. So, because we're private nonprofit universities, the average class size at our school is very small. So you're not going to have a class with 200 students in it. The average amount of students in each class is about 17 students. So it's very low. And then with that, we are potentially going to reopen our campus in the fall. We have been closed since March. Everybody has been moved online to take their classes. But even if we do reopen, students can rest assured that we have more than enough space for everybody to maintain a social distance in class. So it's not going to be very crowded classroom. โอเคพี่แซมเขาพูดถึงว่าถ้าใครกังวลเรื่องคลาสใช่ไหมที่บอกว่าเฮ้ยเราไปเรียนแล้วเราต้องปะปนกับน้องเพื่อนๆเนี่ยอีกเยอะมาก200คนอะไรเงี้ยซึ่งเป็นเรื่องปกตินะของมหาวิทยาลัยที่อเมริกานะคะคลาสใหญ่แต่ว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะคลาสเขาแค่17คนต่อคลาสนะคะแม็กซิมัมคือ17คนต่อคลาสเนี่ยน้องๆเนี่ยสามารถคือ social distance ได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะแล้วก็มันก็เป็นเรื่องของการควบคุมโรคด้วยนะคะพอคนมันไม่เยอะในห้องเนี่ยในการควบคุมโรคในการดูแลรักษาอะไรเงี้ยจะค่อนข้างดีแล้วมหาวิทยาลัยค่ะปิดไปนะคะปิดคือให้เปิดให้น้องๆเรียนออนไลน์ตั้งแต่เดือนมาร์ชนะคะแล้วจะเปิดอีกทีคือ fall ใช่ไหมคะก็จะเป็นออกัสกับSeptember นี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเตรียมตัวไว้อย่างดีนะคะในระหว่างนี้แน่นอนว่าตรงนี้มหาวิทยาลัยเนี่ยค่อนข้างคอนเซิร์นมากๆ Okay, that's great. So the last question. So how many Thai students right now? We have the number fluctuates, but we have around 30 to 40 Thai students right now. So it's still a relatively small community within our school, but you also get opportunity to kind of mix well with many students from different countries. But San Diego has a pretty good Thai community, so you won't feel out of place here, definitely. Yes ก็เมื่อกี้พี่ถามไปนะคะว่าตอนนี้คือมีนักเรียนไทยเนี่ยทำงานทั้งหมดกี่คนนะคะพี่แซมก็บอกว่าประมาณ30-40 คนเพราะว่าแต่อย่าลืมนะว่า30-40 คนเนี่ยคือเขาบางคนก็เรียนออนไลน์คลาสบางคนก็เรียนในแคมปัสใช่ไหมคะแล้วตอนนี้ยังไม่มีเพราะว่าปีเป็นออนไลน์คลาสอย่างเดียวเดี๋ยว fall เนี่ยก็คือมีออนแคมปัสแต่ทีนี้เนี่ย30-40 คนถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่เยอะนะคะสำหรับมหาวิทยาลัยที่คนเรียนเยอะมากๆเนาะน้องๆเนี่ยก็คือจะได้สัมผัสกับเพื่อนๆทั้งเป็นเพื่อนต่างชาติและเพื่อนชาวอเมริกันเองนะคะแน่นอนในการฝึกภาษาในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นประสบการณ์ทุกอย่างเนี่ยน้องได้เต็มๆแต่ในขณะเดียวกันนะเมืองนี้ซานดิเอโกนะคะเป็นเมืองที่มีเขาเรียกอะไรกลุ่มสมาคมคนไทยสมาคมคนไทยมีวัดไทยมีสมาคมคนไทยมีร้านอาหารไทยทุกอย่างนะคะคือหากินได้ทั้งหมดอุดมสมบูรณ์มากๆกับพี่ปังเคยอยู่นะคะมาตลอดคือบอกเลยว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่มากๆแล้วก็ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดในอเมริกานะคะใครยังไม่เคยไปลองไปดูนะคะแล้วจะติดใจเป็นเมืองติดทะเลนะคะที่บรรยากาศดีมากๆเลยโอเค so let me conclusion about the university a little bit okay สำหรับมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะน้องๆคนไหนที่สนใจนะคะก็สามารถดูไลฟ์นี้เสร็จแล้วนะคะสอบถามรายละเอียดที่ปรางมาได้เลยนะคะว่าต้องเตรียมอะไรบ้างยังไงบ้างคะพี่ถ้าหนูไม่มีผลสอบ IELTS หรือว่า TOEFL ต้องทำยังไงบ้างคะแล้วก็ค่าเรียนเนี่ยจะบอกเลยว่าค่าเรียนเนี่ยไม่ถึงล้านนะคะถือว่าประหยัดมากๆนะคะแล้วก็น้องๆสามารถแบ่งจ่ายได้ด้วยนะคะเป็นรายเดือนนะคะและสามารถเข้าได้ทุก intake ไม่ได้แปลว่าต้องไปแค่ fall อย่างเดียวนะเข้าได้ทุก intake เลยนะคะและตอนนี้ข่าวดีคือสถานทูตอเมริกานะคะ
เขาแพลนว่าเขาจะเปิดคือ7กรกฎาคมประกาศมาแล้วนะคะ7กรกฎาคมซึ่งสามารถขอวีซ่าได้เลยแต่ณตอนนี้ก็คือประกาศณตอนนี้นะต้องดูสถานการณ์ที่ประเทศไทยก่อนนะคะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเขาจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะแต่ตอนนี้7กรกฎาคมก็สามารถขอวีซ่าได้ในตอนนี้ที่เขาพูดนะคะนั่นหมายถึงว่าน้องๆสามารถสมัครเรียนไปที่อเมริกาได้เลยแล้วก็น้องๆเนี่ยคือสมัครไว้ก่อนแล้วเรามาดูอีกทีว่าเฮ้ยสถานการณ์เป็นยังไงเราสามารถเลื่อนได้นะคะว่าจะไปอินเทคไหนจะไปช่วงเดือนไหนเราเลื่อนได้หมดเลยนะคะขอแค่เตรียมตัวก่อนแค่นั้นเองโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ดึกแล้วเนาะก็ขอบคุณน้องๆทุกคนมากนะคะที่มาดูย้อนหลังหรือมาดูก่อนหน้านี้แล้วนะคะแล้วก็ thank you very much for your information Thank you very much. Thank you for your time. Thank you for your time too. Okay, let's keep Okay. in touch. Okay, everybody take care. Yeah, have a good day. Oh, you too. Bye bye. Bye bye. Thank you.